อย่างนักทำตรีโทเอกกับเรียนทำครับ ทำไมหนูทำไม 1 2 3 4 5 6 7 9เนี่ยครับแมวกับการที่เราจะได้นัก เงียบเงียบเงียบ หรือว่าได้เรียนทำกล้าเป็นต่างๆ การศึกษาพระปริยธรรมในประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นสองฝ่ายที่ผมนักธรรมตรีโทเอกเนี่ยเป็นการศึกษาเรื่องพระพุทธเจ้าเรื่องหลักธรรมพระพุทธเจ้าเรื่องพระวินัยพระมี3วิชาครับแต่เรียนสูงขึ้นแล้วก็ไม่เกี่ยวกับภาษาบาลีจะมีภาษาบาลีแต่ไม่ได้เรียนแปลเรียนอะไรมากมายเรียนหลักธรรมแต่ว่าพระปริยธรรมแผนกบาลีเรียนคล้ายๆเรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาเยอรมันเรียนภาษาจีนจะเริ่มจากไวยากรณ์ภาษาแล้วก็พอเรียนไวยากรณ์ก็แปลมันแปลภาษาอังกฤษพอประโยค4ขึ้นไปก็จะมีวิชาแต่ก็คือ